ตกใจหมด
นะทุกคน
กะไว้ตายกันเลยใช่ไหมวันนี้อะไรโอ้ตัวรักของเราไว้ก่อนไม่อยากให้มาเจอวันลองมาทางต่อให้โลกนี้จะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสักเท่าไรหัวใจจะเป็นเสมอยังลอยตามลงไปช่วงเวลาสุดท้ายที่รอเธอต้องขอรู้ดีความรักยังอยู่ในใจไม่จะหายแค่วันต้องจากลา เ
งเลย ทุ่ม15นะคะถึง2ทุ่ม45ค่ะ ไปเรียนด้วยนะคะชุดน่ารักมากทุกคนใช่แล้ว ถูกแล้วไม่ต้องถามตามพวกเราช็อกโกแลตเย่นะคะได้ทางช่องทาง X มิสตาร์ไกด์แล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ ใช่แล้ว ถ้า ค่ะ เราคนไหนสามารถเสิร์ชว่าเสิร์ชชื่อเมมเบอร์ตามได้แบบจริงๆครับส่วนของอินเทอร์เน็ตจะเป็นวิกิเนพีอาร์ค่ะ ใช่แล้วค่ะฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ไม่ใช่อ่ะ